สวัสดีครับในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมเจ้าตัวคอนโทรลบอร์ดนะครับหรือว่าผมก็เรียกไม่ถูกนะเพราะว่าเขามีทั้งแผงตั้งแล้วก็มีทั้งสวิตชิ่งอยู่ข้างในตัวนะครับก็เป็นคอนโทรลบอร์ดเป็นไดร์ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นของเครื่องเชื่อมนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะรุ่นใหญ่หน่อยนะครับก็จะจ่ายไฟเข้ามาตรงนี้ประมาณสัก20 กว่าโวลต์ AC นะครับโดยประมาณนั้นนะจากนั้นตรงนี้ก็จะทำการเรียงกระแสนะครับเรียงกระแสให้เป็นกระแสตรงแล้วก็เข้าในสู่ของส่วนของตัวสวิตชิ่งนะครับแล้วก็จะปล่อยออกมาประมาณ24 โวลต์นะครับที่ผมแต้มจุดแดงๆไว้ตรงนี้จะเป็นบวกนะครับบวก24 โวลต์ตัวนี้ก็เป็นกราวเป็น0นะครับส่วนชุดนี้ก็จะเป็นชุดสัญญาณออกนะครับสัญญาณพันออกมาด้านนี้นะครับด้านนี้ก็จะเป็นชุดป้อนกลับแล้วก็ต่อวอลลุ่มอะไรด้านหน้าเครื่องประมาณนี้นะครับตัวนี้มาในอาการที่เจ้าของติดมาบอกว่าเป็นอาการ OC นะครับก็เจ้าของรู้ได้ก็คือเปลี่ยนแผงนี้ออกนะครับเปลี่ยนเสร็จแล้วนี่ก็ใช้งานได้นะครับแต่ว่าเอาแผงนี้ใส่ก็ติด OC ประมาณนั้นนะครับซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะมีปัญหาตัวอยู่ที่เจ้าตัวแผงตั้งตรงนี้นะครับเราคงต้องถอดออกมานะครับทดสอบดูนะครับก็พอดีว่าช่วงนี้ก็ตรวจสอบในส่วนของทำเจ้าตัวนี้อยู่นะครับหลายท่านก็ติดตามก็อาจจะเห็นความเคลื่อนไหวนะครับการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับผมก็จะลองถอดออกมานะครับถอดออกมาเช็คดูนะครับแผงนี้ก็จะใช้งานได้ดีนะครับแต่ปัญหาอย่างเดียวก็คือปัญหาในเรื่องของการถอดแผงนะครับอันนี้ก็ต้องพิจารณาดูนะครับเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวลองดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าแผงนี้ใช้งานได้จริงไหมนะครับปัญหา OC นี่ปัญหาใหญ่อยู่นะครับบางทีก็เช็คยากตรวจยากลำบากอยู่เหมือนกันนะครับผมเปิดไฟเข้ามานะครับตอนนี้ผมปล่อยไฟเข้ามาแล้ว25 โวลต์โดยประมาณนะครับ24 ครึ่งนะครับประมาณนี้นะตรงนี้อาจจะใช้25 โวลต์ได้เลยนะครับเพราะว่าจะแน่นอนกว่าบางบอร์ดนี่เขาอาจจะไม่ใช้24 โวลต์ใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมปล่อย25 โวลต์นะครับประมาณนี้นะครับ25 โวลต์นะปล่อยเข้ามาแนะนำที่25 โวลต์ก่อนนะครับเพราะว่าบางทีบางบอร์ด24 โวลต์เนี่ยอาจจะไม่ทำงานโอเคเรียบร้อยแล้วนะปล่อยเข้ามาเสร็จนะครับเราก็เช็คที่หลัง IF ตรงนี้นะครับหลัง IF ตรงนี้ได้ประมาณ14 โวลต์นะครับ 14.30 ก็ใช้งานได้นะครับบอร์ดก็ใช้งานได้นะอยู่ที่เราครับถ้าเราปล่อยเข้ามาต่ำนะครับผมจะปล่อยเข้ามาต่ำผมปล่อยเข้ามาผมลดไฟลงนะผมลดไฟลงตอนนี้ผมลดไฟเหลืออยู่24 โวลต์ครึ่งนะครับ 24.30 แรงดันตัวนี้ก็ตกลงไปเรื่อยๆนะครับก็ประมาณนี้นะประมาณ12 ถึง 14 โวลต์นะครับบางทีก็อาจจะเป็น15 โวลต์ก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับอยู่ที่แรงดันขาเข้าตรงนี้นะครับอันนี้ขาเข้า24 โวลต์กว่าๆนะครับก็ลองดูถ้าเป็น24 โวลต์เป๊ะๆจะได้ไหมผมลดลงนะลดลงเรื่อยๆนะครับเอาให้เป๊ะเลยประมาณนี้ 24.00 นะเมื่อกี้ที่13 กว่าตอนนี้ก็ 13.60 โดยประมาณนี้ประมาณ12 ถึง 14 โวลต์โอเคใช้งานได้นะครับบอร์ดนี้ใช้งานได้ตามปกติแต่ว่าเจ้าของบอกว่าเวลาที่เชื่อมแล้วก็จะติด OC อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งน่าจะมีปัญหาตรงแผงตรงนี้นะครับมีปัญหาในส่วนไหนคราวนี้เราก็มาดูในส่วนของตัวนี้เป็นคู่มือนะครับที่กำลังเรียบเรียงอยู่เป็นคู่มือของเจ้าตัวบอร์ดนี้นะครับก็จะมีทั้งทฤษฎีนะครับทฤษฎีในการตรวจซ่อมนิดนึงนะครับมีหลักการนะว่าเจ้าตัวแผงตั้งเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างมีกี่ชุดนะครับแล้วก็มาตรฐานหลักๆก็คือข้อมูลของ IC ตัวนี้นะครับ IC SG3525 นะครับตัวนี้นะว่าปกติเวลาเขาทำงานนี่แรงดันจะอยู่ที่ประมาณกี่โวลต์นะครับแล้วก็ในส่วนของวงจรป้อนกลับนะครับน่าจะมีปัญหาในส่วนของชุดป้อนกลับชุดนี้นะชุดนี้นะครับชุดนี้น่าจะมีปัญหานะครับก็คือสัญญาณมาจากพิน6พิน4นะครับพิน6พิน4ของตัวนี้แหละนะครับ
ก็จะวิ่งเข้าที่ออฟแอมนะครับตัวออฟแอมมีปัญหาไหมนะครับถ้าออฟแอมไม่มีปัญหาก็จะอยู่ในส่วนของจากออกจากออฟแอมเนี่ยก็จะมีทันเตอร์อีก1ตัวชุดนี้อาจจะเสียได้ครับจะมีอยู่1ชุด2ชุด3ชุดนะครับที่จะเสียได้มันเราก็ต้องเช็คที่ดูเช็คขาก้าวนะครับถ้าเราซ่อมในเครื่องก็ต้องเปิดเครื่องแล้วก็เช็คไฟตามนี้ก็จะได้อยู่นะครับแต่ถ้าส่งมาลักษณะบอร์ดตรงนี้ก็จะลำบากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้บอร์ดนี้ป้อนไฟเข้ามาแล้วก็ลองเทสดูนะครับซึ่งก็จะมีวิธีการเทสอยู่ผมก็จำลองบอร์ดนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เราจะเทสยังไงเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมถอดแผงตั้งออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อก่อนที่ผมจะมีเจ้าตัวบอร์ดทดสอบนี้นะครับผมก็จะใช้เจ้าตัวบอร์ดจริงนะครับลักษณะนี้นะบอร์ดจริงตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ทำเป็นซ็อกเก็ตขึ้นมาซึ่งหลายท่านถ้าติดตามบ่อยๆก็น่าจะเห็นอยู่นะครับคราวนี้ก็ลองใช้บอร์ดจริงนี้ทดสอบดูอีกทีนึงจะเป็นยังไงนะครับก็เปิดเข้าไปนะครับแรงดันอยู่ที่ประมาณสัก 24-25 โวลต์นะครับที่ผมป้อนเข้ามาก็จริงๆแล้วจะแนะนำก็คือแนะนำที่ 25 โวลต์นะครับเพราะว่าบางครั้งบางบอร์ดก็ไม่ทำงานอันนี้ประมาณ 24 ครึ่งนะครับ24 ครึ่งนะเดี๋ยวลองปรับเป็น 25 โวลต์ดูนะครับโอเคประมาณ 25 นะครับ 25 นะเราลองปรับดูประมาณนี้ 25 โวลต์นะครับซึ่งแรงดันก็ออกปกตินะครับแรงดันก็จะออกปกติเหมือนกันประมาณ 14 โวลต์ซึ่งค่อนข้างจะน่าจะออกเยอะอยู่นะครับ14 โวลต์นะอันนี้เราก็ใช้งานตามปกตินะครับเราก็จะทดสอบอะไรไม่ได้ทดสอบว่าติด OC ยังไงไม่ได้เหมือนกันนะครับคราวนี้มาดูเจ้าตัวบอร์ดตรงนี้บ้างนะครับบอร์ดที่ใช้ในการทดสอบนะครับตรงนี้ก็จะไม่ได้เป็นคำตอบสุดท้ายแต่ว่าเราก็ต้องรู้หลักการในการตรวจซ่อมเหมือนกันนะครับผมก็ติดตั้งเข้ามาโอเคนะครับจากนั้นก็จ่ายไฟเดิมเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ก็ประมาณสัก25 โวลต์นะครับจ่ายเข้ามาลองเปิดเครื่องเลยนะครับคราวนี้บอร์ดตัวนี้นะครับบอร์ดตัวนี้จะมีข้อพิเศษก็คือว่าเราสามารถทดสอบเฉพาะแรงดัน12 โวลต์ก่อนได้นะครับ12 โวลต์กับ24 โวลต์นะเจ้าตัวแผงตั้งตัวนี้นะครับจะมีไฟเลี้ยง12 โวลต์แล้วก็24 โวลต์ซึ่งการทดสอบนี่เราจะต้องทดสอบ12 โวลต์ก่อนนะครับเอาง่ายๆแค่12 โวลต์ก่อนทดสอบออฟแอมทดสอบ IC ก่อนว่าเขาทำงานได้ไหมนะครับเมื่อทำงานได้ปกติแล้วก็ปล่อยไฟ24เข้ามาซึ่งบางทีถ้าเราปล่อยไฟ24เข้าไปเลยเนี่ยอาจจะวงจรไดอะไรต่างๆที่กินไฟ24อาจจะทำให้ IC นี้ไม่ทำงานก็เป็นได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องทดสอบแค่12 โวลต์ก่อนนะครับลองดูนะเปิดปึ๊บเข้าไปอันนี้ผมติดที่ปิด24 โวลต์ไว้นะครับปิด24 โวลต์ไว้เสียบไม่แน่นนะครับเมื่อปล่อย12 โวลต์เข้ามาไฟ1 2 3 4ดวงตรงนี้ก่อนนะครับอันดับแรกนี่เขาจะบอกว่ามีสัญญาณพันออกมาถ้าไฟนี้ไม่ติดก็แสดงว่าจะไม่มีสัญญาณพันแต่แรงดันก็จะอยู่ประมาณสัก4 โวลต์ 5 โวลต์เพราะว่าเราไม่ได้จ่ายไฟ24เข้าไปนะครับประมาณนี้นะแล้วก็ไฟดวงนี้นะครับไฟซอฟต์สตาร์ทเนี่ยก็จะบอกว่ามีไฟนะครับมีไฟซอฟต์สตาร์ทมาเนี่ยถ้าไฟตรงนี้ไม่หายถ้าไฟตรงนี้หายนะครับไม่มีไฟขึ้นมา LED 4 ตัวนี้ก็ไม่ติดก็จะเป็นแรงดันซอฟต์สตาร์ทนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงต่อกราวเข้าไปก่อนนะครับเนี่ยประมาณ 4.8 โวลต์ซอฟต์สตาร์ทนะครับแรงดันที่ออกก็จะออก1 2 3 4ตรงนี้นะครับตรงนี้ผมเขียนว่า20 โวลต์นะ20 โวลต์นี่ตอนนี้ได้4 โวลต์เพราะว่าผมไม่ได้ปล่อยไฟ24เข้าไปจากนั้นครับข้อสำคัญก็คือเราจะต้องมาเทสออฟแอมว่าออฟแอมทำงานได้ไหมถ้าออฟแอมทำงานได้เรากดตรงนี้ลงไป LED ตัวนี้จะหายครับแล้วก็ LED ที่อยู่ในบอร์ดนี่ก็จะติดด้วยถ้าออฟแอมไม่เสียนะลองดูครับผมกดเทสเนี่ยกดเทสออฟแอมแล้วไม่ได้ครับเป็นไปได้ว่าออฟแอมอาจจะเสียนะครับแล้วเราก็มาดูในไล่วงจรอีกทีนึงครับเพราะว่าผมบอกว่าบอร์ดตัวนี้ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายว่าตัวไหนเสียคราวนี้นะครับก็เป็นแค่การตรวจสอบนะครับเป็นเครื่องมือนะเมื่อกี้ผมเทสออฟแอมกดเข้ามานะครับพ
ป้อนแรงดันเข้ามาที่พิน4พิน6นี่แหละออฟแอมเนี่ยถ้าออฟแอมเสียนะครับถ้าออฟแอมดีก่อนนะถ้าออฟแอมดีเนี่ยเขาจะส่งสัญญาณมาผ่านทรานซิสเตอร์ตัวนี้แล้วก็ส่งมาที่ ICSG 3525ให้สัญญาณพันตัวนี้ดับนะครับให้สัญญาณพันตัวนี้ดับนะตัวนี้กดแล้วสัญญาณพันไม่ดับเป็นไปได้ว่า1ออฟแอมเสีย2ทรานซิสเตอร์ตัวนี้เสีย3ไอพวก R พวก C ที่อยู่ด้านตรงเนี้ยเสียนะครับก็คือเนี่ยประมาณนี้นะแต่หลักๆก็ส่วนมากก็จะอยู่ที่ออฟแอมกับทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับที่ปรับกระแสไม่ได้หรือว่าเกิด OC ขึ้นมาตัวนี้นะเนี่ยกดแล้วไม่ได้นะครับดูบอร์ดที่ใช้งานได้บ้างบอร์ดนี้ใช้งานได้นะครับเราก็ต้องมีบอร์ดดีๆเทียบไว้หน่อยนะครับเปิดมานะครับอันนี้เปิดแล้วติดปกตินะ12โวลต์นะครับติดปกติเปิดเข้ามาปั๊บสัญญาณขึ้นปกตินะครับอันนี้ไม่มีแรงดันเขาก็โชว์ปกติว่าแรงดันต่ำนะครับก็ประมาณนี้นะคราวนี้ผมกดออฟแอมครับบอร์ดนี้ทำงานได้กดออฟแอมนี่ครับกดเทสออฟแอมทำงานได้ครับแล้วไฟตรงนี้ก็หายตรงนี้ก็ติดตรงนี้มีสัญญาณมาปกตินะครับประมาณนี้นะบอร์ดที่ทำงานได้ปกติเราเช็คที่ออฟแอมเอาพุทครับเอาพุทขาที่6ครับเราเช็คขา6ก่อนเลยว่าขา6มีไฟออกไหมถ้ากดเข้ามาแล้วนะครับขา6ไม่มีไฟออกแสดงว่าออฟแอมเสียครับIC เสียนะเราเช็คมิเตอร์ที่ขา6ครับคราวนี้เช็คแรงดันที่ขา6ตรงนี้นะผมกดที่เทสออฟแอมนะดูที่มิเตอร์นะครับนี่ครับแรงดันจะขึ้นนะจะมีการขยับของแรงดันเนี่ยอันนี้ก็รู้แล้วว่าเท่าไหร่ลองกดแช่เข้าไปครับคราวนี้กดแช่นะกดแช่อยู่ที่10โวลต์ครับแรงดันจะออก10โวลต์แต่ถ้าใครใช้บ่อยๆลักษณะอย่างนี้ก็พอแล้วว่ามีแรงดันออกนะครับประมาณนี้นะเนี่ยแรงดันออกแล้วประมาณนี้ครับในเบื้องต้นออฟแอมเสียนะแต่ตัวนี้บอร์ดนี้ทำงานได้ผมปล่อย24เข้าไปครับคราวนี้ปล่อย24เข้าไปปั๊บเพื่อทดสอบให้เต็มระบบนะครับพอปล่อย24เข้ามาเขาจะบอกว่าแรงดัน20โวลต์20โวลต์นะครับปกติทุกอย่างจะติดสนิทนิ่งๆประมาณนี้อันนี้ถือว่าบอร์ดนี้สมบูรณ์นะครับขั้นตอนต่อไปนะคราวนี้มาดูตัวที่เสียบ้างผมเปิดปกตินะเปิดเสร็จแล้วเขาก็กระพริบธรรมดาตรงนี้ว่าแรงดันต่ำนะครับคราวนี้เทสออฟแอมครับเทสไม่ได้ไม่ติดนะเนี่ย LED ไม่ติดนะผมเช็คเหมือนกันครับเช็คที่ขา6นะครับขา6นะขา6ของ IC มีไฟออก 0.5 ลองกดสวิตช์ครับถ้ากดสวิตช์เมื่อกี้ต้องมีประมาณสัก10โวลต์อันนี้ไม่ขยับนี่ครับไม่ขยับเลยนะเนี่ยแรงดันไม่ขยับอะไรเลยแสดงว่าออฟแอมเสียครับถ้าออฟแอมไม่เสียคราวนี้เขาอาจจะเสียที่ R พวกนี้ไหมประมาณนี้นะครับเราก็ดูที่ขา2ครับเพราะว่าขา2เป็นขาสัญญาณเข้าเนี่ยตรงนี้จะป้อนจากพิน4หรือพิน6ก็ตามก็จะมารวมกันที่ขา2ครับเราก็เช็คไปที่ขา2ดูสิขา2มีแรงดันขยับไหมเนี่ยขา2มีแรงดันขยับนะครับจะแรงดันเป็นแรงดันลบนะครับดูที่มิเตอร์นะผมที่ขา2นะตอนนี้ 0.1 นะเวลากดไปแรงดันจะต้องมีการกระเพื่อมเปลี่ยนแปลงเนี่ยครับเนี่ยจาก 0.1 กลายเป็นลบ 0.4 มีการขยับนะครับเนี่ยเราสังเกตดูนะถ้าใครมีมิเตอร์ที่เป็นมิลลิโวลต์นะครับมิลลิโวลต์นะตอนนี้ได้ประมาณสักร้อยกว่ามิลลิโวลต์นะผมกดปึ๊ดเข้าไปเนี่ยครับขึ้นเป็น400มิลลิโวลต์ประมาณนี้ครับอันนี้แสดงว่าสัญญาณอินพุตเข้าไปแล้วเนี่ยสัญญาณอินพุตเข้าแต่สัญญาณออกจากออฟแอมไม่มีเนี่ยครับเนี่ยออก500ไม่ออกเลยนะครับสรุปในเบื้องต้นตรงนี้ IC เสียก่อนนะครับ IC of amp เสียนะเอาตัวดีบ้างคราวนี้ตัวดีเมื่อกี้ออกเป็น10นะครับอันนี้มิลลิโวลต์นะผมกดปั๊บอันนี้ออกอันนี้ออกไม่ออกนะครับเมื่อกี้ออกเป็น500เลยนะอันนี้ออกแล้วนะเนี่ยดูสัญญาณเข้าครับคราวนี้สัญญาณเข้าเมื่อกี้ประมาณร้อยกว่าตอนนี้อันนี้เหลือนิดนึงเหลือลงไปลองกดนะครับกดก็ขยับเนี่ยครับกดก็ขยับก็แสดงว่าสัญญาณเข้าแล้วตัวนี้ออฟแอมเสียเดี๋ยวลองเปลี่ยนออฟแอมก่อนนะครับแล้วเรามาตรวจสอบกันอีกต่อไปนะครับต่อกันนะครับหลังจากที่ผมเปลี่ยน IC of amp ออกเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะครับก็ใส่ซ็อกเก็ตใส่อะไรเข้าไปเรียบร้อยนะครับคราวนี้มาตรวจสอบกันดูครับว่าจะได้ไม่ได้ตัวนี้ก็จะเป็นวงจรของเขาก่อนนะครับสมมุติว่าถ้าเราเปลี่ยนแล้ว
IC ยังไม่ได้อยู่นะครับหมายความว่าเราก็มาเช็คที่เอาพุตก่อนถ้าเอาพุตทำงานได้ เราก็มาเช็คที่วงจรนี้ต่อไปครับวงจรนี้อาจจะเสียนะครับวงจรนี้อาจจะเสียลองดูครับว่าจะเป็นยังไงนะก็เสียบเข้าไปนะครับติดตั้งเข้าไปตามปกตินะไปเลยนะครับเราจะทำการปล่อยแรงดัน12โวลต์เข้ามาก่อนในเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับในเบื้องต้นนะ24โวลต์ตัวนี้จะไม่ปล่อยนะคราวนี้ลองเทสดูก่อนครับจะเป็นยังไงนะกดที่เทสออฟแอมนะครับถ้าเทสทำงานได้ปกติไอหลอดไฟสีดวงนี้ก็จะดับนะครับแล้วก็ LED ตรงนี้ก็จะติดด้วยประมาณนี้นะกดนะครับ3 2 1กดใช้งานได้ครับสรุปก็คือ IC เสียนะในเบื้องต้นถ้าเกิดเปลี่ยน IC แล้วไม่ได้นะครับถ้าเกิดเปลี่ยน IC แล้วไม่ได้เราก็ต้องมาเช็ค IC ก่อนว่าเขายังทำงานได้ไหมอันนี้ขาเขาจะไม่ติดหน่อยนะครับผมจะเช็คที่เอาท์พุตเลยนะครับประมาณนี้นะทุกคนดูที่มิเตอร์นะครับตั้งมิลลิโวลต์หรือตั้งโวลต์ก็ได้ประมาณนี้นะผมเช็คที่เอาท์พุตขา6นะถ้ากดแล้วต้องมีการขยับของตัวเลขนะครับลองดูนะ3 2 1เนี่ยครับขยับแล้วนะขยับแล้วขยับแล้วนะครับลักษณะถ้าบอร์ดติดตรงนี้ก็ทำงานได้ด้วยนะครับเราก็จะเห็นไปด้วยนะสมมุติไฟติดแต่ตรงนี้ไฟตรงนี้ไม่ดับไฟตรงนี้ไม่ดับนะติดตรงนี้ติดแต่ตรงนี้ไม่ดับมันก็จะขยับต่อมาอีกก็คือว่าแสดงว่ามีสัญญาณเอาท์พุตที่ออกจากออฟแอม LED 2 ตัวนี้ติดดับนะครับก็แสดงว่ามี R ตัวนี้มี R ตัวนี้มีทรานซิสเตอร์อาจจะมีปัญหานะครับเกิดอะไรขึ้นทำไมไฟ LED ตรงนี้ดับนะครับตรงนี้ก็คือสัญญาณตรงนี้นะครับตรงนี้นะตรงนี้คือสัญญาณที่ออกที่ขา11 14นะครับออกขา11 14นะออกจาก11ออกจาก14ไปเขาก็จะผ่านชุดวงจรไดร์นะครับวงจรไดร์นะต้องเปิดอีกนะครับมันเราต้องแม่นในเรื่องของตัววงจรด้วยที่จะใช้บอร์ดตัวนี้นะครับก็จะไม่มีอะไรที่เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับเนี่ยขา11 14ของ SG นะครับจะผ่านชุดวงจรไดร์ก็คือชุดที่2วงจรไดร์จากนั้นจะออกมาที่ขา23 25 27 29นะครับออกมาก็จะเป็น1 2 3 4ซึ่งไอ้4ตัวเนี้ยก็คือ LED ตัวนี้แหละนะครับขาไม่ติดนะถ้าสมมุติกดแล้วติดกดแล้วดับอย่างนี้ได้แต่ตัวนี้ไม่ดับก็แสดงว่าทรานซิสเตอร์มีปัญหานะครับเนี่ยทรานซิสเตอร์ชุดนี้ระหว่างตรงนี้มีปัญหาครับเราก็ต้องไล่สเต็ปต่อมาอีกโอเคสรุปแล้ว IC of AM เสียนะครับก็เช็คด้วยวิธีนี้นะครับเช็คแล้วเสียนะต่อมาครับขั้นต่อมาเราก็ยังจะไม่จบในส่วนของการตรวจสอบวงจรไดร์วงจรแผงตั้งตรงนี้นะครับเราต้องเปิดไฟ24นะครับเปิดไฟ24นะเอาตัวดีก่อนนะตัวนี้เสียบปั๊บเข้าไปเหมือนกันนะอันนี้12โวลต์เหมือนกันนะครับแรงดันอาจจะขึ้นลงนะผมเปิดไฟ24นะคราวนี้เช็คเต็มระบบแล้วนะเปิดปุ๊บ24เข้าไปดูไฟตัวนี้ครับ LED ตัวนี้จะติดดับไหมถ้าติดสว่างนี้แสดงว่าทำงานได้ครับเนี่ย20โวลต์โดยประมาณนี้ทำงานได้คราวนี้เราต้องมาดูสัญญาณที่ออกจากขานี้นะครับออกจากขานี้จะได้ประมาณ20โวลต์ 5.5 โวลต์20โวลต์ 5.5 โวลต์นะครับตรงพินเอาตรงนี้นะตรงนี้นะครับเขาจะได้อยู่ตรงนี้นะก็อันนี้อะไรปกติเนี่ยออก20โวลต์เนี่ยออก20โวลต์นะครับ20โวลต์นะ 5.5 โวลต์นะครับ20โวลต์แล้วก็5โวลต์โดยประมาณนี้นะครับทำงานได้แล้วนะอันนี้ปกตินะคราวนี้มาดูตัวเสียบ้างตัวเสียนะตัวเสียปั๊บเสียบเข้าไปตัวเสียจะทำงานได้ปกติไหมนะครับผมออน24นะอันนี้ยังกระพริบอยู่นะไฟซอฟต์สตาร์ทติดนะครับเปิดนะ3 2 1เปิดปุ๊บเข้าไปถ้าปกติตัวนี้จะต้องติดสว่างยาวนะครับอันนี้ก็อีก1สเต็ปเสียอีกนะครับเสียอีกนะไฟกระพริบเร็วๆทีอย่างนี้แสดงว่าไฟเกินครับไฟเกิน22โวลต์22โวลต์เนี่ยจากตรงนี้แย่22โวลต์ปกติ20โวลต์นะครับอันนี้5โวลต์นะอันนี้5โวลต์5โวลต์เขาก็ได้ประมาณ 4.9 22โวลต์อันนี้ได้เท่าไหร่อันนี้ก็ประมาณ 4.9 ก็จะขึ้นลงประมาณนี้ครับประมาณนี้นะอันนี้5โวลต์รายงานมาแล้ว5โวลต์นะสเต็ปต่อมานะครับสเต็ปต่อมาไฟเกินครับตรงนี้ไฟเกินนะได้22โวลต์ปกติจะต้องได้อยู่ที่ประมาณ20โวลต์ถ้าเราไปใส่แผงตั้งคราวนี้เอาตัวนี้ไปติดตั้ง
ก็จะทำงานได้พักหนึ่งก็อาจจะมีปัญหาไปนะครับแต่ถ้าเราวัดแรงดันปกติ 13-14 โวลต์ก็ได้นะครับแต่ถ้ามาเป็นตัวนี้โอเคทำงานได้แล้วเนี่ยประมาณนี้นะครับแต่ถ้าถามว่าไม่มีตัวนี้เวลาเราซ่อมแผงตั้งเสร็จเราก็ต้องลอยตัวนี้ออกครับลอยตัวนี้ออกแล้วก็เช็คที่ขาเกจ1 2 3 4แต่ละตัวนะครับก็จะต้องได้20โวลต์5โวลต์20โวลต์5โวลต์เราก็ต้องมาเจอปัญหานี้อีกประมาณ22โวลต์ออกมานะครับต่อไปเป็นปัญหาที่2ที่ซ้อนกันเข้ามานะครับก็จะอยู่ในส่วนของวงจรไดครับคราวนี้วงจรไดนะเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันต่อในอีกคลิปหนึ่งนะครับว่าวงจรไดจะมีปัญหาอะไรสรุปว่าในบอร์ดแผงตั้งตัวนี้อาการแรกก็คือออฟแอมเสียพอออฟแอมเสียเสร็จเทสเรียบร้อยเนี่ยไอชุดนี้จะต้องได้ปกติจะต้องไม่ขยับอะไรนะครับจะต้องไม่ขยับนะเนี่ยไฟตรงนี้นะครับไฟตรงนี้จะต้องอยู่นิ่งๆต้องได้ประมาณ20โวลต์อันนี้คือแผงที่ปกติเขาทำงานได้นะครับพอเราซ่อมเสร็จเราก็เอาแผงนี้มาใส่นะครับแผงที่เราซ่อมเสร็จนะได้เท่าไหร่ครับคราวนี้ลองดูนะเนี่ยไฟเกินก็อยู่ที่ชุดใดครับคราวนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปมาติดตามที่ชุดใดกันอีกนะครับ